วิดีโอนี่อยู่ตรงนี้เห็นน้ำไหมอะไรนะลงน้ำไหมไม่ลงน้ำลึกโอ้ยแรงลงกับพ่อเลยแหละวิลมแรงมากเลยในบางแสนลมแรงมันฝนจะตกแต่ก็ไม่ตกอ้วนหนึ่งอ้วนสองบีหนึ่งบีสองยิ้มหน่อยบีหนึ่งหัวแฉะเลยบีสอง ร้อนจัด อะไร